สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง ATS Channel นะครับกับพบกันอีกครั้งการ reaction ครับผมวันนี้กับพี่แฮมนะครับผมกับการ reaction ซีรีส์เรื่องไอ้ลงไหน The Series นะครับ EP ที่8นะครับผมผ่านมานะครับผมเข้าสู่ช่วงองค์สุดท้ายของซีรีส์นะครับก็คิดว่าตอนที่ผ่านมาเนี่ยไม่มีดราม่าเลยนะครับผมคิดว่าดราม่านั้นค่อยๆเข้ามาแล้วแหละค่อยๆใกล้มาถึงแล้วน่าจะเกี่ยวกับคุณแม่นะครับของตัวไอยาเรนนะครับผมว่าจะเป็นเรื่องราวยังไงแต่ EP นี้เขาพิเศษตรงที่ว่า EP เนี่ย4ตัวละครที่เป็นหลักของเรื่องนะครับผมที่เป็นเหมือนกับแก๊งของตัวของเฉินไหนเนี่ยทั้ง4คนเนี่ยเขาจะออกมาคบคู่เขานะครับผมเพราะฉะนั้นต้องรอติดตามดูว่า EP นี้จะเป็นยังไงนะครับผมเพราะจริงๆแล้วเนี่ยแต่ละคนเขาจะมีคู่ของเขาเนาะไม่ว่าจะเป็นตัวนายจะเป็นตัวของอินทัสจะเป็นตัวของต้นหนนะครับที่เราอยู่กับต้นหนคู่กับชลทีเนาะแล้วก็มีตัวของเฉินไหนที่ได้คู่กับไอยาเรนนะครับจะออกมาคบคู่4คู่วันนี้เปิดตัวครบนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเรื่องราวจะเป็นยังไงแล้วก็จะน่ารักขนาดไหนนะครับก่อนอื่นเลยขอขอบคุณก่อนนะครับทาง M-Flow Entertainment แล้วก็ทาง iQIYI ที่อนุญาตทำเรีแอคชั่นได้นะครับเดี๋ยวไปดูกันเลยครับผมกับไอ้หนูไหน The Series ครับ EP ที่8ครับผมไหนเปิดประตูรถใครจอดอยู่หน้าบ้านน่ะป๋ากู สภาพเปิดประตูไม่ได้ด้วย เปิดประตู มอร์นิ่งครับคุณซาแล้วที่จอดอยู่หน้าบ้านเหรอครับ ของแฟนผมเองครับ ส่วนตอนนี้แฟนอยู่ในห้องครับ นี่แกไม่ต้องมาพูดเพราะเลยนะ โผล่มาแค่เนี้ยโป้อยู่หรือเปล่า โอ้อะไร ก็ถอดเสื้อนอนปกติไง ป้า ป้า น่ารักเนาะ ปกติก็เปิดสิ งั้นผมไปอาบน้ำแปรงฟันก่อนนะ ไอ้ไหนเปิดประตู จะเปิดแล้วนะ ชอบความแฟร์ๆของบ้านนี้ดีว่ะอุ๊ย ลีลานะเอาไป1 ดอก แน่ใจนะไอ้รูปหล่อ ครับ แน่ใจนะ ที่จะไอ้บ้าคนนี้เป็นแฟน ไหนอะอวดแฟนเก่งมาก บอกดีอย่างนั้นดีอย่างนี้ ฟังแล้วก็หมั่นไส้สารภาพในตอนแรกก็ช็อกจู่ๆอะมันเดินมาบอกว่ามีแฟนเป็นผู้ชายเพราะไม่เคยมีวี่แววเลย ก่อนหน้าเนี้ยมันยังงองแงเรื่องจีบสาวอยู่เลย เห็นว่าชื่อน้องก้านอะไรสักอย่างนี่แหละ ก้านหลิวครับ ใช่มันก็เป็นแบบนี้แหละ อยากทำอะไรก็ทำเลย ใจ Unpredictable ร้อน แต่ก็ต้องเป็นเรื่องของมันนะ เอาง่ายเขาว่า ถ้าเป็นเรื่องของคนอื่น มันก็คิดมาก นั่งคิดนอนคิด เดือนหนึ่งบางทียังคิดไม่ออกเลย แต่ผมว่ามันเป็นเสน่ห์นะครับ น่ารักดีเวลาคิดเยอะๆแล้ว คิ้วชนกันนะ นี่ดูเหมือนว่า หลงลูกพ่อมาก ไอ้ อะ อะจะรักลูกป้ามากนะ พูดไปยิ้มไป ปลาดูออกขนาดนั้นเลยเหรอครับ ป้า เจอคนเยอะแยะทุกวัน ถ้าดูแค่นี้ไม่ออกอะก็ใช้ไม่ได้หรอก ปลาดูเปิดกว้างนะครับ ทั้งทัศนคติแล้วก็ความคิด นี่ปายไม่ว่าผมสักคำเลย ที่ผมกับไหนอะคบกัน ไอ้รู้จักไอ้สิงห์มันใช่ไหม ดีจ้า แฟนสิงห์ ฮะ แฟนสิงห์ สวัสดีครับ นี่แฟนแกเป็นผู้ชาย ใแฟนสิงห์เอง ทำไมทำอย่างนี้ทำไมทำอย่างนี้แม่เห็นหน้าฉันหนึ่งไหมไป สิงห์ไปแก่แล้วมันไม่ใช่ลูกแม่หรอกป้า เหมือนจะดราม่าเลยนะแกเป็นตลก เรื่องไอกับไหนอะสำหรับป้านั่นก็จิบอย่างว่าแหละ ภูมิคุ้มกันน่ะมันก็มากขึ้นตามประสบการณ์ มันเป็นคนเอาแต่ใจตัวเอง หลงลืมชอบโวยวายเสียงดัง แต่ก็ไม่มีอะไรหรอกนะป้าฝากไอดูแลมันด้วยนะ ถ้ามันหลงอะก็ไปรับมันเหมือนเดิม
แต่ถ้ามันลืมของอ่ะก็ฝากดูด้วย แต่ถ้ามันกินข้าวแล้วไม่ล้างจานนะ ห้ามล้างให้มันเด็ดขาดนะ เข้าใจไหม ครับป้า ปกติเลยเนี่ยร้านตลอด กินไหม ขอบคุณครับ น่ารัก ป๊าแฟนไหน เป็นไงบ้างอะผ่านไหม เค็มแรงมากเปิดตัวแล้ว FM ใช่ไหมที่จะคู่กับนายจ้องตามนี้วางเลย นั่นอ่ะ CFM รุ่นเดียวกับเรา รู้จักมันตอนไปเล่นบาสด้วยกัน แก นั่นเองต้น โอ้ยไม่ต้องหลบแล้วแก ยังไงวันนี้ก็ต้องเคลียร์ ไม่พร้อมเลยป่ะจีด้า ไม่พร้อมก็ต้องพร้อมแล้วจังหวะเนี้ย มึงนั่นจีด้านี่หว่า มากับใครวะ ไม่เคยเห็นหน้าเลย สองขวัญชื่อสองขวัญ มึงรู้จักด้วยเหรอ รู้จัก แต่ไม่รู้ว่าเป็นเพื่อนจีด้า ต่างคนต่างมีคนให้มองและเคลิ้ม นั่นไงมาละเร็วๆพวกมึงเร็วๆเลย มาสายนะเอามึงอ่ะ มาฝากด้วยนะครับ เชิญเลยครับเชิญเลย เข้ามาดูกันก่อนได้นะครับ คณะวิศวกรรมการบินและอวกาศ ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับ แล้วใครทักมาวะ แหมเห็นยิ้มน้อยยิ้มใหญ่เนี่ย นี่ก็แซวเขาไปทั่วนะ ไม่มีอะไร กูไม่เชื่อ คุมแฟนหน่อยลูกคุมแฟนตัวเองหน่อยลูก นี่ เดี๋ยวมันก็มาเล่าให้มึงฟังเองแหละ ไม่ต้องมารีบเสือกเรื่องของเพื่อนขนาดนั้นก็ได้ กูอยากรู้อะ มาแป๊บนึงนะ อ้าว สอง อิน เราเห็นสองอยู่ในจีด้าด้วย เราเป็นเพื่อนกับจีด้าตั้งแต่ตอนมัธยมแล้วแหละ เราเคยได้ขนมแบบนี้นะ ของเราเองแหละ ที่ไปฝากไว้ที่ร้านเกมบ่อยๆ บางทีก็ฝากไปกับจีด้า ทำไมสองต้องเอาไปฝากไว้ด้วยอ่ะ เราไม่รู้จะเริ่มตรงไหนดีอะ ไม่เป็นไรสอง ค่อยๆเล่าให้เราฟังก็ได้ เรามีเวลาให้สองอีกนานเลย จริงๆแล้ว เราไม่ได้เจอกันวันแรกที่ร้านแล้วหรอกนะ เราเคยเจอกันตอนรับน้องรวมปีหนึ่ง แต่อินคงจำไม่ได้แล้ว เราจำไม่ได้อ่ะ ตอนนั้นรุ่นพี่ให้เล่นเกม แล้วกลุ่มเราแพ้ โดนทำโทษให้กินกล้วยบด เราแพ้กล้วย แต่ไม่มีใครเชื่อ แล้วอยู่ๆคนที่นั่งข้างๆเรา ก็ตักกล้วยจากในถ้วยที่รุ่นพี่ส่งมาให้ กินจนหมด เราเลยไม่ต้องกิน อ๋อ เราจำได้แล้ว ตอนนั้นเรารู้สึกขอบคุณอินมากๆ แต่ก็ยังไม่มีโอกาสได้บอก เราพยายามตามหาว่าอินอยู่คณะไหน แต่พอเรารู้ เราก็ยังไม่กล้าเข้าไปคุยอยู่ดี บังเอิญเหมือนกันเนาะที่เราได้เจอกันคืนนั้นอะ ความบังเอิญไม่มีในโลกหรอกนะ เราสร้างมันขึ้นมาเท่านั้นแหละ ตรงไปตรงมา จริ อี ง ก ๆ นะ แล้ว แฟร์ วันนั้นเราได้ยินอินชวนเพื่อน เราเลยตามอินไป ขอโทษจริงๆนะ เราไม่รู้ต้องทำไงแล้ววะเพื่อให้ได้คุยกับอิน ไม่เห็นเป็นอะไรเลย ยังไงเราก็ได้คุยกันแล้วไง วันนี้ที่เราให้อินมาเจอ เรามีเรื่องอยากจะบอกอิน เราได้ทุนจากอยู่ที่อเมริกา อีกไม่กี่เดือนเราต้องเดินทางแล้ว วันนี้เราเลยตั้งใจมาเจออิน เป็นครั้งสุดท้ายก่อนที่จะไม่ได้เจอกันอีก
ช็อตฟิลฉันมาก เราดีใจมากๆเลยนะ ที่ได้รู้จักกับอิน สองจะไปนานแค่ไหนอะ ก็น่าจะสัก5-6 ปี เป็นทุนจบป.เอกเลยอะ โชคดีนะสอง เราต้องไปแล้ว จีน่ารออยู่ เศร้าเฉย เราบอกไปไม่หมด เราไม่ได้บอกว่าเราชอบอิน เราไม่อยากเป็นคนเห็นแก่ตัว ถ้าเราพูดไป เราสบายใจที่เราได้บอก แล้วอินล่ะ ถ้าอินไม่ได้รู้สึกตรงกันกับเรา มันจะกลายเป็นภาระทางความรู้สึกให้กับอินเลยนะ ไม่เป็นไรนะแก แค่นี้ก็เก่งมากแล้ว ขอบคุณนะครับ อุ๊ย อุ๊ย เอ้ยเราขอโทษอ่ะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรล้างน้ำก็ออกแล้ว ห้องน้ำเปล่ามา วันนี้ไม่มีที่จัดการเลยจริงๆนะพวกสบู่ตามห้องน้ำอะล้างออก เร็วด้วย ถ้าเช็ดแบบนี้กูอีกนานอ่ะ ถอดใช่ไหมถอดใช่ไหม เราชื่อ FM เรียนดุริยางค์อยู่ปี อ๋อ เราชื่อนายอ่ะ การบินปี 2เหมือนกัน 2 เฮ้ย นายนี่คนดังนี่นะ ใคร เรานี่นะคนดัง ดิก็ใครๆก็พูดถึงนาย พูดถึงเรื่องดีหรือไม่ดีอ่ะ ไม่มีดีเลยอะ โดนแกล้ง นายเล่นได้เองหมดทุกตัว อ๋อ จะมาพูดว่าได้ดีได้ไงอะ นี่มุกของนายเหรอ ไม่ขำหรอ ไม่ อ่ะ ได้แล้ว มาเลยครับ ทางนี้ครับน้อง เข้ามาฟังพวกพี่ๆแนะนำก่อน แต่แล้ว ได้ แต่แล้ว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 แต่ หลั แล้ ก ว สูตรคณะของเรา น่าสนใจมาก การันตีด้วยนะครับ ว่าจะมีงานทำ ครับ จริงๆก็สนใจครับ แต่ก็ไม่รู้ว่าตัวเองจะชอบจริง ๆ หรือเปล่า นี่นะครับ เพื่อนพี่2 คน เดี๋ยวให้พวกพี่เขาช่วยอธิบายด้วย ต้นผลจำได้ไหมเนี่ย มันจะไม่ได้เนาะใช่ไหม ต้องตอนเข้าเรียนก่อนนะ โอ้ยลูกกูนักไอ้ไม่เอาไปช่วยแกง่วงให้อยู่ ฉันไม่เดี๋ยวโดนลากจากห้องแน่เลยเนี่ยเข้าห้องไม่ได้ชอบแบบจูบหัวจูบตาจูบทุกส่วนของเธออุ้ยไปกัดแน่เลยโดนไล่ ออกไปข้างนอกเลยมึงอ่ะ กูหาไม่เจอมันพอดี มึงออกไปเลย ไม่เอาไม่ออก มึงออกไปเลย ไม่ออก กูบอกให้มึงออกไป ไม่ออก ออกไป ขอจุ๊บก่อน โดนไล่ออกนอกห้องไม่เข้าห้องตายโอ้โห อะไรวะ พี่ไอจอมอยู่ข้างล่างคน
ชั้น22ใช่ไหมคะ เดี๋ยวจอมขึ้นไปหา ไม่ต้องขึ้นมารออยู่ข้างล่างนั่นแหละ เดี๋ยวพี่ลงไป กูจะลงไปข้างล่างหาอะไรกินแป๊บนึงนะ ซื้อเผื่อกูด้วย ไม่ได้เจอพี่ไอมาเกือบ5 ปีรอกันเยอะเลย จอมขอถ่ายรูปลงสตอรี่ได้ไหม ไม่ได้ แม่เขารู้ว่าพี่กลับจากแคนาดามาอยู่กรุงเทพ เขาอยากเจอพี่นะ ขนมนี้แม่ก็ตั้งใจทำมาให้พี่ แต่ฝากจอมเอามาให้แทน จอม แม่ฝากขนมไว้ให้ไอหน่อยนะลูก แม่คิดถึงพี่ชายลูก แม่อยากทำอะไรดีๆให้ไอบ้าง แม่ไม่ต้องห่วง จอมจะขอพี่ไอให้ยอมมาเจอกับแม่ให้ได้ ขอบใจมากลูก หวีละครหลังข่าวมากเวอร์ เอากลับไปเถอะ จอมไม่เข้าใจทำไมพี่ไอต้องโกรธเกลียดแม่ขนาดนี้ เขาเป็นแม่พี่นะ แค่ความหวังดีจากแม่แค่นี้ทำไมพี่ไอรับเอาไว้ไม่ได้ กลับไปซะจอม ถ้าจะมาพูดเรื่องนี้กับพี่ จอมไม่โอเคอะแค่ขนมเองพี่ไอรับเอาไว้หน่อยไม่ได้เหรอ จอมกับแม่ไม่เคยเรียกร้องอะไรจากพี่เลยนะ แต่ยอมรับหน่อยได้ไหมว่าเราเป็นครอบครัวเดียวกัน ครอบครัวเหรอ ไม่เคยเรียกร้องเหรอ พี่ถามหน่อยเถอะไม่ใช่พอชีวิตของจอมเหรอที่แม่เขาเรียกร้องจากพี่ไปอะ แรงอยู่นะประโยคเมื่อกี้ ทำไมมันลงไปนานจังวะ เอ้า ไอลืมเป่าตังค์ไว้นี่หว่าเอาลงไปให้มันแล้วกัน มีเหตุผลให้ต้องไปหา เอา พี่ไอ ถึงอีกเข้าใจผิดอีก ไม่ผมไม่ได้รู้สึกอะไรทั้งนั้น หน้าหนูออกแล้วลูก จอม ไม่รู้สึกอะไรละ ปล่อยพี่ หายไปหลักฐานด้วย ไอมึงวอนซะละมึงเจอกู เชี่ย จอม กลับไปซะ แต่ ไม่ต้องมาแต่อะไรทั้งนั้นน่ะ จริงๆ แล้วพี่ไม่ได้อยากพูดอะไรแบบนี้เลยนะ แต่การที่จอมมาหาพี่อ่ะมันทำให้พี่เดือดร้อน แล้วก็เลิกกับต้นแคคตัสมาให้พี่สักที มันไม่ได้ผล แล้วก็ฝากไปบอกแม่ด้วย ว่าให้เลิกยุ่งกับพี่ จอมเหงาจอมแค่อยากมีพี่น้อง โทษทีนะ แต่พี่จำได้ว่าตัวเองเป็นลูกคนเดียว แย่แน่ๆ ไอ้ไหนโกรธชัวร์เชี่ยอะไรวะเนี่ยไอ้ไหน มึงนี่ถึงได้เราใจจริง ถึงได้เราใจ ไอ้เชี่ยไอ้มึงนอกใจกูไม่พอ ยังจะเอาชั้นรองเท้าเอาไปกับดักกูอีกเหรอ ไม่ได้ทำลายข้าวของสุ่มซ่าม มึงทำกูเจ็บ กูจะเอาคืนสักหน่อยคงไม่เป็นไรหรอกมั้ง ฝังโอ้หึงโหดมาก แคคตัสนี่มึงคงได้มาจากน้องคนนั้นสินะ มึงชอบเด็กแล้วจะมาชอบกูทำไม อยากกอดน้องมันแล้วมากอดกูทำไมวะ เชี่ยโคตรเจ็บเลยว่ะ พังหมด เละ มึงจำไปซะไอ้เรศอย่ามันล้อเล่นกับคนอย่างฉันไหน อะใช่ไหมแล้วเสื้อพังนะแบบนี้
ว่าไม่รู้สึก ไม่รู้สึก มึงมันคนเลว มึงทำร้ายจิตใจกู ดราม่ามาก กูเกลียดมึง มึงเป็นคนทรยศมึงชั่วแบบไม่มีที่ไหนสั่งสอนชั่วบริสุทธิ์ไม่มีอะไรดี เฮ้ย คนชั่ว มึงเข้ามาอยู่ในห้องกูได้ยังไง ไอตัวแสบนี่ซะห้องกูเละเลยนะ ห้องกูไม่ต้อนรับคนหลายใจอย่างมึง มึงจะตะโกนให้คนทั้งตึกรู้เลยใช่ไหมว่าผัวเมียทะเลาะกันน่ะ ใครเป็นผัวเมียกับมึง กูบอกแล้วไงว่ากูเลิก มันจบแล้ว ลาก่อนไอยเรศ เป็นการถึงที่น่ารักมาก กูไม่เลิก มึงจะทำอะไร กูก็จะปั้มไปอธิบายไปไง ว่ะอ่ะมันต้องรับมือด้วยแบบนี้ ฟังกูนะ ผู้หญิงที่มึงเห็นน่ะชื่อจอม เป็นน้องสาวกู มึงไม่เคยบอกว่ามึงมีน้องสาว มึงอย่ามาโกหก คนละพ่ออะกูก็เคยบอกมึงแล้วใช่ไหมว่ากูไม่มีแม่ เขาทิ้งกูไป กูเลยไม่อยากพูดถึงเขาเท่าไหร่ แต่มึงเชื่อกูเถอะ แล้วก็เลิกคิดได้เลยว่าจะเลิกกูอะเพราะยังไงกูก็ไม่เลิก กูเชื่อแล้ว กูเชื่อคนง่าย แต่ ถึงโหดมากลูก ช่วยปล่อยหน่อยได้ไหม เชื่อคนง่าย ก่อนแน่จนกูจะหายใจไม่ออกแล้วเนี่ย ไม่ก็บอกมึงแล้วใช่ไหมว่ากูจะปั้มมึงตรงนี้ มึงก็ต้องง้อกูก่อนดี ตอนแรกอะกูว่าจะง้อถ้ามึงเก็บกระเป๋าออกมาเฉยๆไม่ใช่มาพังห้องกูซะยับเยินแบบเนี้ย ก็นึกว่าถูกมึงนอกใจไง แต่กูเชื่อใจมึง ถึงมึงจะไม่เคยแนะนำครอบครัวฝั่งแม่ให้กูรู้จักก็เถอะ เขาไม่ใช่ครอบครัวกู ครอบครัวกูอยู่ที่น่าน พร้อมพามึงไปเสมอ แล้วก็พร้อมบอกทุกคนว่ากูรักมึงโทษทีนะ กูคิดว่าตอนแรกอะที่จะบอกรักมึง กูอยากให้โรแมนติกกว่านี้ แต่เมื่อกี้กูเพิ่งบอกมึงไป เพราะงั้น กูรักมึง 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 พอแล้ว มึงเก็บไว้บอกคนอื่นบ้างก็ได้ กูรักมึง งอนเขาได้ไม่ถึงครึ่งวันเป็นคนเชื่อคนง่ายเห็นเองก็เชื่อเองพอเขามาเล่าให้ฟังก็เชื่อเขากดง่ายลงเร็ว จะเห็นอะไรนักหนากูเหนื่อยจะแย่แล้วเนี่ย มึงด่ากูได้อยู่ แสดงว่ายังปกติ แต่ถ้ามึงทำอีกรอบนะ มึงเตรียมจองสาราสีไว้เลย อ๋อ คืนแรกขอเป็นข้าวต้มปลานะ แล้วนี่ลูกไปอาบน้ำไหนมา คานไปก็พอได้อยู่ มึงนอนนี่นะให้กูไปเช็ดตัวให้ ดูแลดีเวอร์สุดเป็นแบบว่าโอ้โหที่เป็นถนอมเวอร์ไม่รักเขายังไงอยู่ตอนหลังถึงบ่อยๆแล้วแหละเพราะถึงทีก็ได้รางวัลใหญ่ มันเย็นอ่ะ ทนหน่อย เสร็จแล้วหยิบยาลดไข้กับเจลลดไข้ให้กูหน่อยดิ นี่มึงไม่สบายกับกูเหรอ กูวิ่งตากฝนจากคอนโดมึงกลับหออ่ะ แถมฝนตกมาตลอดทางอีก เกือบหลงด้วย นี่มึงเสียใจเพราะกูขนาดนั้นเลยเหรอ กูก็คิดว่ามึงแค่โกรธอะกูไม่คิดว่ากูจะทำให้มึงเสียใจขนาดนี้ มึงไม่ต้องทำอะไรหรอก กูไม่ได้อยากเจ็บตัวอีก โคตรรุนแรงเลย เข้าใจแล้ว จำไว้นะเป็ด
อย่าหือกับคุณนายเรศ นี่มึงละเมอเหรอ เปล่าแค่บอกตัวเองว่าอย่างอแงเยอะกลัวมึงเบื่อ นี่ กูชอบให้มึงงอแงจะตายอย่าคิดมากเลย แค่เนี้ย กูก็หลงมึงจะแย่อยู่แล้ว แล้วถ้ามึงอยากได้อะไรอ่ะ มึงก็บอกกูนะ เพราะกูว่าเดาใจมึงไม่ถูก งั้นพาไปกินผัดไทยที แถมพาไปกินกุ้งเผาแบบมันเยิ้มเลยด้วยงั้น กูโชคดีจังที่มีมึงเป็นแฟน แต่กูก็ชอบทำมึงปวดหัวเลย กูมียาแก้ปวด มึงแดกจนเกินขนาดแม่ กูก็โชคดีนะ ที่ได้เจอมึงอะ คิวกูดฉันชอบมาก ดูเพลินๆดราม่าไม่ต้องหนักมากอ่ะโอเคครับผมจบไปแล้วครับผมกับอีกหนึ่ง EP นี้จริงๆอ่ะน่ารักไม่มีอะไรเลยให้เห็นความหึงโหดนิดนึงนะครับผมเล่าเรื่องก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวมันเผื่อมันต้องตัดไปหลายฉากนะครับผมเรื่อง EP นี้ก็จะเป็นการเหมือนกับว่าเปิดมาด้วยเรื่องพ่อเนาะที่ว่าอยู่ในห้องนอนแล้วพ่อก็มาเจออะไรเงี้ยนั่นคือพ่อจะตกใจจริงๆเขาก็เกิดเรื่องพ่อมาตั้งแต่ EP ก่อนแล้วว่าเขาเล่าให้พ่อฟังทุกอย่างแล้วพ่อไม่ตกใจหรอกพ่อเขาอยากจะเห็นว่าหน้าตาคนที่จะมาเป็นแฟนลูกฉันน่าจะยังไงเป็นคนดีหรือเปล่าอะไรแบบนี้ก็มีการได้ไปคุยกันนะครับผมก็ทำให้รู้สึกว่าจริงๆแล้วไอโยเร่เป็นคนดีนะแล้วก็ดูแลลูกเขาดีมากแล้วก็แบบเป็นห่วงลูกเขามากดูจากสายตาก็รู้แล้วว่ารักลูกเขามากอะไรแบบนี้เขาก็น่าจะหายห่วงได้เพราะว่าเขาก็ยอมรับว่าลูกเขามันไม่เหมือนคนอื่นเนาะมีความประหลาดนิดนึงมีความแบบบ้าๆนิดนึงอะไรเงี้ยซึ่งไม่เหมือนคนอื่นอะไรเงี้ยการที่ใครจะมารักลูกเขาได้เนี่ยมันก็ต้องแบบมีความอดทนนิดนึงมีความพยายามนิดนึงความตั้งใจนิดนึงเพื่อจะเห็นว่าจริงๆอ่ะมันต้องมีความพยายามมากนะคือในสิ่งเวลาที่ไอยาเร่ทำอะไรบางทีนะคือเหมือนถ้าเรารู้ว่าไอยาเร่ไม่ใจเย็นนะหรือถ้าไอยาเร่เป็นเราอย่างเงี้ยเป็นเรานี่แบบว่าเราอาจจะโกรธเฉินไหนก็ได้นะเหมือนกับว่าโมโหในสิ่งที่เฉินไหนทำหรือเฉินไหนรีแอคชั่นกลับมาอะไรเงี้ยแต่การที่ไม่โกรธเลยเนี่ยบางทีก็แบบแสดงว่าเขาก็ต้องแบบโหแคร์เฉินไหนมากๆระดับหนึ่งเลยแล้วก็แบบรักเฉินไหนมากๆระดับหนึ่งถึงจะยอมได้หลายๆอย่างนะครับผมเขารู้สึกว่าตรงเนี้ยก็อาจจะเป็นจุดหนึ่งที่ทำให้รู้สึกพ่อรู้สึกว่าคนเนี้ยมันพิเศษมันน่าสนใจแล้วก็ยอมเปิดกว้างให้อะไรเงี้ยอย่างหนึ่งคือลูกก็อวยเขาทุกวันเนาะลูกก็ชอบเขาปกติลูกไม่เคยอวยใครอยู่ดีลูกเขามาอวยเขาทุกวันมันก็ต้องเปิดใจนิดนึงแต่ชอบความที่เหมือนกับเรื่องพยายามเรื่องไม่ต้องอธิบายเยอะอธิบายแบบเร็วๆโดยการที่ว่าทำไมพ่อถึงเข้าใจความสัมพันธ์แบบนี้ได้เร็วเหลือเกินอะไรเงี้ยก็มีพี่สิงห์การมีคาแรคเตอร์พี่สิงห์อยู่ตั้งแต่ตอนแรกมันช่วยได้เยอะมากนะว่าพี่สิงห์คือคนหนึ่งทำให้พ่อของตัวเฉินไหนเขาเข้าใจอะไรแบบนี้ได้เร็วขึ้นนะครับผมรู้สึกว่ามันจริงๆกับผู้ใหญ่เขาไม่เข้าใจอะไรแบบนี้หรอกมันทีมันต้องใช้เวลานะครับผมแต่การที่มันมีเหตุการณ์บางอย่างที่มันช่วยให้เขาเข้าใจอะไรแบบนี้ได้ง่ายขึ้นน่ะมันก็เหมือนกับว่าเป็นการเล่าเรื่องนี้ง่ายขึ้นด้วยไปในตัวนะครับเพราะว่ามีพี่สิงห์อยู่ก็ทำให้พ่อเข้าใจว่าอ๋อโอเคฉันเจอเรื่องแบบนี้มาบ่อยแล้วพี่สิงห์ก็คือมาร้องไห้กับฉันตลอดอะไรเงี้ยฉันเข้าใจอะไรแบบนี้ก็ทำให้น้องรู้สึกว่าสิ่งที่ลูกเป็นก็เป็นปกติเหมือนกันเข้าใจได้ง่ายขึ้นอะไรเงี้ยชอบการอธิบายแบบนี้โดยการที่เข้าใจแล้วพี่สิงห์นี่มีประโยชน์เยอะมากในการเป็นคาแรคเตอร์ที่ถูกเขียนขึ้นมานะเพราะทั้งช่วยฝั่งที่เป็นเฉินไหนยังช่วยฝั่งพ่อเฉินไหนด้วยอะไรเงี้ยตรงนี้แหละเรื่องหนึ่งก็คือจบไปพาร์ทของครอบครัวแล้วก็มาพาร์ทของมหาลัยที่เหมือนกับว่ามีการบอกว่างานรวม Open House นะครับผมเปิดมหาลัยนู่นนี่ก็มีการว่ากลับมาเจอกันของ4คู่นะครับการเจอกัน4คู่โดย4คู่เนี่ยก็คือครบคู่แล้วก็จะมีทั้งเฉินไหนไอเร่ที่เขาคู่กันอยู่แล้วนะครับผมแล้วก็จะมีต้นหนชลทีที่เราเห็นเนาะแล้วก็จะเจอชลทีมางาน Open House อย่างเงี้ยก็จะมีฉากน่ารักที่เหมือนกับว่าเฉินไหนชวนชลทีเข้ามาที่บูธอะไรเงี้ยแต่เราไม่แน่ใจว่าเรื่องมันจะเล่าไปถึงตรงไหนนะขึ้นปีใหม่หรือเปล่าเพราะว่าปีหน้าชลทีถึงเข้ามาเรียนด้วยเนาะตอนเนี้ยต้นหนยังไม่รู้จักชลทีหรอกเพราะชลทียังเก็บตัวเองอยู่ยังปิดความลับอยู่เนาะการที่2คนจะเจอกันได้รู้จักกันได้ตั้งตอนที่เข้ามหาลัยแล้วอะไรเงี้ยถึงจะจำกันได้เลยไม่รู้ว่าเรื่องมันจะยาวไปถึงตอนเข้ามหาลัยปีถัดไปหรือเปล่าอันนี้ต้องรอดูนะฮะอันนี้คู่หนึ่งอีกคู่หนึ่งคือ2ขวัญกับอินทะที่เจอ2ขวัญเนี่ยก็ชอบการที่เหมือนกับว่าจีด้าเป็นเพื่อนที่ดีคนหนึ่งนะที่พาให้2ขวัญได้พูดหรือได้อะไรออกมาหรือได้เจอกับอินทะอะไรเงี้ยแต่ชอบการที่2ขวัญในการคุยกับอินทะ2ขวัญพยายามจะแบบเปิดเผยความรู้สึกทุกอย่างที่มีออกมาพร้อมๆกับสารภาพผิดในสิ่งที่ตัวเองทำด้วยนะครับเพราะว่ารู้สึกว่าเขาต้องไม่อยู่แล้วเนาะเขาจะไปอยู่ต่างประเทศเนาะเขารู้สึกว่าเขาอยากจะเคลียร์ใจกับตัวอินทะแต่การเคลียร์ใจของเขาก็คือเก็บเรื่องความลับสุดท้ายไว้คือเขาชอบอินทะเก็บเอาไว้แต่การที่เขาพูดอะไรแบบเนี้ยแล้วสำหรับเราเนี่ยรู้สึกว่าถ้าอินทะรู้สึกหรือ get feel ก็จะเข้าใจเหมือนกันนะว่าสิ่งที่2ขวัญทำให้เขาตอนนี้คือความรักหรือความชอบเขาโดยที่ไม่ต้องพูดออกมาเป็นคำพูดก็ได้เพราะว่า
เอาขนมมาให้ฝากคนนู้นคนนี้มาให้พยายามอยากจะได้เจอกันนึกถึงโมเมนต์เก่าๆที่ในอดีตที่เหมือนกับว่าเราสองคนได้แบบมีโมเมนต์ที่รู้สึกว่าฉันเป็นโมเมนต์ประทับใจที่ฉันจำเธอมาได้ตลอดที่ในตอนที่ช่วยกันรับน้องตอนที่แบบกินกล้วยบดแทนฉันอะไรเงี้ยความรู้สึกคือการที่เล่าอะไรแบบนี้ออกมาอย่างเงี้ยแล้วการพูดถึงเหตุการณ์ต่างๆแล้วฉันพยายามจะเข้าหาเธอให้ได้อย่างเงี้ยรู้สึกว่าคนที่แบบคนดูยังไงก็รู้เข้าใจว่าสิ่งนี้คือเธอกำลังแอบชอบฉันอยู่อะไรเงี้ยมันมีเหตุผลของมันอยู่แล้วโดยที่แบบไม่ต้องอะไรเลยอ่ะแล้วรู้สึกว่าการที่เขาไม่ได้พูดว่าฉันชอบออกไปก็เหมือนพูดแล้วมันทำให้รู้สึกความรู้สึกของตัวละครอินทามันก็หวงตอนที่สองขวัญบอกว่าจะอยู่ที่เมืองนอก 5-6 ปีอย่างเงี้ยแล้วการที่เขาได้จดหมายมาแบบเดี๋ยวเราคงมีโอกาสได้เจอกันอีกนะแบบเนี้ยและอินทาเขาก็รู้สึกมีความแบบชอบสองขวัญขึ้นมาหน่อยๆแล้วด้วยอ่ะรู้สึกว่าการที่ไม่พูดอะไรเลยแล้วก็จากไปอ่ะมันก็ไม่ต่างกับการที่บอกนะครับผมแต่แค่มันก็ชอบความรู้สึกของตัวละครตรงที่สองขวัญก็เลือกที่จะไม่บอกเพราะว่าสองขวัญก็มองว่าการบอกออกไปมันคือการทิ้งภาระให้เขาแต่การจริงการมาสารภาพอะไรแบบเนี้ยหรือว่าการมาบอกว่าฉันอยากจะเจอเธอความรู้สึกของเรานะเอาในมุมของเรานะในมุมของเราจะไม่ค่อยต่างกันรู้สึกว่าจริงๆเราก็จะโหวเหมือนกันถ้าเราเป็นฝั่งที่ต้องได้รับฟังอะไรแบบนี้นะรู้สึกว่าถ้าเราชอบคุณหน่อยๆอยู่แล้วอยู่ดีวันนี้คุณเดินบอกว่าคุณจะไปอยู่ต่างประเทศ 5-6 ปีอะไรเงี้ยแล้วคุณก็แบบว่าแอบชอบเราเหมือนกันโดยการที่เอาของกินมาให้นู่นนี่นั่นพยายามจะเจอเรารู้สึกว่าเราจะรู้สึกว่าคุณต้องชอบเราแน่ๆเลยเราก็ชอบคุณเหมือนกันอะไรเงี้ยแล้วอยู่ดีวันนี้คุณจะไม่อยู่เราก็โหวงต่อให้คุณพูดว่าเราชอบหรือไม่ชอบเราก็โหวงแล้วความรู้สึกคือตรงเนี้ยคือแบบเราก็ทำใจลำบากเหมือนกันนะแต่ในมุมของสองขวัญก็เข้าใจที่สองขวัญเขามองว่าที่เขาพูดออกไปมันคงจะไม่มีผลต่อตัวอินทาหรอกแต่ถ้าฉันพูดว่าชอบมันจะมีผลโดยตรงชอบที่เรื่องมันตีความในแบบนี้เพราะบางคนชอบบอกพูดกันว่าบอกออกไปเลยในความรู้สึกของเราไม่ต้องมานั่งแคร์หรอกว่าเขาแบบว่าถ้าเขาไม่ชอบหรือเขาชอบเขาจะได้รู้กันไปเลยอย่างเงี้ยแต่ชอบที่ความคิดของตัวละครบอกว่าการบอกไปมันเป็นการทิ้งภาระให้เขานะถ้าวันหนึ่งเขาไม่ชอบเขาไม่ได้พูดเรื่องว่าไปอยู่เมืองนอกเลยนะเขาไม่ได้พูดว่าเขาจะได้รับฟีดแบ็กยังไงแต่เขาพูดแค่ว่าเขากลัวแค่ว่าถ้าอินทาไม่ชอบเขามันเป็นการสร้างความลำบากใจให้อินทัศน์โดยใช่เหตุนะอยู่ดีก็ไปบอกว่าชอบเขาแล้วเขาก็ต้องแบกรับภาระความชอบมันไว้โดยที่เขาอาจจะไม่รู้สึกดีด้วยแต่เขาจะกลายมันจะรู้สึกความกระอักกระอ่วนแทนว่าอ้าวถ้าเธอบอกชอบฉันแล้วฉันไม่ชอบเธอแล้วฉันจะเป็นเพื่อนกับเธอได้ไหมฉันจะคุยยังไงกับเธอต่อไปบางครั้งบางทีนะการที่เราบอกชอบใครคนหนึ่งออกไปโดยที่ถ้าเราอยากจะเก็บเขาเป็นเพื่อนนะยากเพราะว่าอะไรไหมเพราะฝั่งผู้รับถ้าเขาไม่ได้ชอบเราเขาก็จะเป็นเพื่อนกับเรายากเหมือนกันเพราะเขาไม่รู้ทำตัวกับเรายังไงถ้าเขาแบบไม่ได้สนิทกับเรามาก่อนเราถึงบอกว่ามันต้องขึ้นกับความคิดของคนแล้วแหละถ้าคนที่แคร์ความรู้สึกของฝั่งผู้รับมากๆก็จะเลือกที่จะไม่บอกแต่บางคนก็จะมองว่าบอกออกไปดีกว่าเสียโอกาสแล้วยังไงฉันก็คงไม่ได้เป็นเพื่อนกับเขาอยู่แล้วพอฉันชอบเขาบางคนเป็นเพื่อนกันไม่ได้ฉันก็เลือกที่จะบอกออกไปเลยดีกว่ามันแล้วแต่ว่าคนจะแบบมองมุมไหนอันนี้คู่หนึ่งอีกคู่หนึ่งก็คือที่เพิ่งมาเจอกันใหม่ก็คือนายนะครับผมกับตัว FM เนี่ยเด็กดุริยางคศิลป์ปี2นะครับเขาเจอกับน้องนายนะครับผมซึ่งนายก็หูมอง FM เคลิ้มมากตอนเล่นดนตรีนะครับผมรู้สึกว่าดูตาวาวขึ้นมาเลยใครๆก็จับได้ว่าเธอชอบ FM หรือเปล่าอะไรแบบนี้ FM ก็ไม่รู้แต่เขาชอบเราหรือเปล่านะแต่ก็มีการเริ่มแบบทำน้ำหกใส่เสื้อกันไปเอาไปส่งไปซักเนาะก็จะมีโมเมนต์หวานๆขึ้นมา2คนนี้แต่ถ้าเป็นความสัมพันธ์ที่เรียกว่าเป็นการทำความรู้จักแบบ first impression แล้วกันเจอกันครั้งแรกแบบเกิดอุบัติเหตุแต่ยังไม่รู้ว่าความรู้สึกจริงๆต่างคนต่างเป็นยังไงแต่ก็เห็นความน่ารักของแต่ละคนอะไรเงี้ยก็เป็นการเปิดที่น่ารักดีของคู่ระหว่างนายกับ FM ทีนี้มาพาร์ทของตัวละครหลักแล้วตัวไอเรศกับตัวของเฉินไหนก็เรื่องของเขาคือไม่มีอะไรนะครับผมจากจะเปิดครอบครัวไปพ่อได้รับรู้แล้วก็มาอยู่กับ2คนเนาะก็เปิดฉากตัดมาแบบรวดเร็วเลยว่าทำไมอยู่ดีไอเรศเข้าห้องไม่ได้เพราะว่าดันไปติวหนังสือกันอยู่อ่านหนังสือกันอยู่ดีก็ดันจะมีอารมณ์ขึ้นมาดันไปกัดด้วยหอมไม่เท่าไหร่ไปกัดนี่ก็โมเมนต์ช็อตฟิลเหมือนกันคือบางทีถ้ากัดเนี่ยบางทีเรา1นะเช่นไหนเขาไม่ชอบเจ็บถูกป่ะ2คืออารมณ์แบบเฮ้ยเดี๋ยวยาวตอบไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยอ่านหนังสือไม่รู้เรื่องออกไปดีกว่าไปนอนข้างนอกเดี๋ยวฉันจะขออ่านหนังสือก่อนอะไรก็โดนไล่ก็เลยกลายเป็นเหตุให้ว่าพอโดนไล่เสร็จแล้วก็ไม่มีอะไรหรอกจริงๆก็เช่นไหนก็โอเคแหละเตรียมจะให้เข้าห้องเหมือนเดิมแล้วแหละเผอิญว่าไอเรศดันเจอจอมพอน้องสาวมาหาไอเรศไปหาจอมตอนแรกเข้าใจว่าไอเรศเอ็นดูจอมนะเปล่าไม่ใช่ไม่ได้เอ็นดูนะแต่คือยอมให้น้องมาหาเรื่อยๆแต่แค่จริงๆแล้วไม่โอเคเพราะไอเรศไม่ได้เปิดรับแม่เข้ามาอยู่แล้วเพราะมองว่าแม่ทิ้งเขาไปตั้งแต่เด็กเรารู้สึกว่าถ้าดราม่าที่มันจะเกิดขึ้นมันจะเกิดจากตอนที่ไอเรศยอมไปเจอกับแม่
แต่ดูจากสายตาแม่นี่คือร้ายมากนะครับผมเป็นแบบตัวร้ายที่ซ่อนอารมณ์มากๆอารมณ์เหมือนกับว่าเข้าใจว่าที่อยากจะเจออายาเรศเพราะว่าน่าจะแค้นพ่อให้เดานะคือเหมือนอาจจะแบบไม่ชอบพ่อหรือไม่ชอบสิบปกรณ์ที่วันนึงสิบปกรณ์อยู่ดีมาเป็นเกย์แล้วก็ไปชอบเจ้าน่านหรือเปล่าก็เลยเหมือนกับเกลียดที่พ่อเหมือนทำให้จับฉันแบบต้องทิ้งฉันไปหรืออะไรแบบนี้อาจจะแบบโมโหพ่อมาก็เลยมาลงกับลูกแทนในการที่ว่าถ้าฉันทำอะไรอายาเรศหรือฉันแบบทำอะไรอายาเรศสักอย่างเนี่ยอาจจะทำให้สิบปกรณ์เจ็บได้เรารู้สึกว่าอายาเรศเป็นแค่เครื่องมือของคุณแม่เท่านั้นแต่ก็เล่นละครกับจอมลูกสาวตัวเองเนาะว่าแบบอยากเจอลูกชายจังเลยนู่นนี่นั่นให้จอมเป็นสื่อผ่านเพราะรู้ว่าถ้าตัวเองไปตรงๆลูกอาจจะไม่โอเคก็เลยให้จอมเป็นสื่อผ่านแทนอะไรเงี้ยจอมก็พยายามจะมาหาในการเอาต้นกระบองเพชรมาให้ตลอดเวลานะครับผมก็ซึ่งก็ต้องขอบคุณว่าอายาเรศก็รับมา3 ต้นแล้วเนาะก็แสดงว่าเขาก็ค่อนข้างที่จะแบบเปิดกับน้องเขาอยู่อาจจะไม่เปิดกับแม่แต่อย่างน้อยยอมให้จอมขวัญเข้ามาในพื้นที่ของเขาแต่วันเนี้ยจอมขวัญเข้ามาแบบเริ่มมาในพื้นที่ที่มากเกินไปหมายความว่าต้องพยายามจะขยันขย้อยเขาไปเจอแม่ให้ได้นะครับนู่นนี่นั่นพยายามจะบอกว่าแบบเห็นใจแม่เถอะแม่รักพี่นู่นนี่นั่นซึ่งมันขัดกับความรู้สึกของตัวของเขาตอนนี้ไม่พอดันเป็นต้นเหตุให้เขาทะเลาะกับเฉินไหนด้วยกลายเป็นเขาก็แบบโมโหแล้วจอมขวัญสำหรับเขาตอนนี้ไม่ใช่ออกไปก่อนกลับไปก่อนนะครับผมก็เลยไม่รู้ว่าเรื่องราวจะเป็นยังไงต่อเนาะแต่ความรู้สึกของจอมขวัญก็น่าสงสารนะคือเป็นเด็กที่เข้าใจเลยว่าตอนอยู่ที่บ้านแม่คงแบบว่าเล่าเรื่องพี่ให้ฟังเยอะให้ฟังเยอะจนรู้สึกแบบเราก็อยากจะช่วยแม่เราไงเพราะว่าเราเห็นว่าแม่อยากจะเจอพี่นะเราก็รู้สึกว่าเราก็เป็นส่วนหนึ่งของการเป็นเหมือนสะพานข้ามให้แม่ได้เจอพี่ชายได้ก็อยากจะมาเป็นหน้าที่รับหน้าที่มาคุยกับพี่ชายอีกอย่างหนึ่งคือตัวเองก็เป็นน้องสาวเขารู้สึกว่าแม่อาจจะพูดทุกวันถึงพี่ชายให้รู้สึกว่าตัวเองมีครอบครัวตัวเองก็อยากจะมีพี่ชายอยู่แล้วก็ได้มีพี่ชายหล่อด้วยอะไรเงี้ยรู้สึกว่าการที่มีพี่ชายก็คงจะดีเหมือนกันอะไรเงี้ยโดยลืมไปว่าจริงๆแล้วสิ่งที่แม่เราทำมาหรือความสัมพันธ์ของพ่อแม่เรามันเป็นยังไงอะไรเงี้ยคือมองแต่เรื่องว่าเรามีครอบครัวบางทีก็สงสารน้องเพราะว่าน้องยังเด็กอยู่น้องอาจจะเข้าใจไปเหมือนกับว่าการมีครอบครัวมันสำคัญนะคนนี้ก็เป็นพี่ชายเราคนนึงอะไรเงี้ยก็อยากให้เขาเป็นพี่ชายเราอะไรเงี้ยโดยลืมมองไปว่าบางทีความสัมพันธ์ของครอบครัวบางทีมันไม่ได้แนบแน่นขนาดนั้นในบางโอกาสมันจะมีความร้าวบางอย่างที่มันเชื่อมกันไม่ได้ก็ได้อะไรเงี้ยก็สงสารตัวจอมอยู่นะว่าเขาแบบอยากจะมีพี่ชาย ก็ต้องรอดูต่อไปว่าความสัมพันธ์ของคู่เนี่ยจะเป็นยังไงนะครับผมเพราะว่าคิดว่าคู่นี้ไม่มีปัญหาเลยหรอกเพราะว่าอายาเรศเนี่ยคือเขาก็รักตัวของเฉินไหนมากๆอยู่แล้วแต่เฉินไหนเนี่ยก็จะมันอารมณ์แบบวันนี้ได้บทเรียนแล้วว่าถ้าจะงอนถ้าจะหึงเนี่ยอย่าหึงแรงอย่างอนนาเพราะว่าไม่ใช่จะโดนของหนักนะครับผมอายาเรศเขางอหนักอยู่นะฮะน่าจะงอจัดเต็มอยู่เพราะว่าขนาดที่แบบว่าไม่มีแรงเลยต้องคลานน่าจะงอแบบรุนแรงก็เลยบอกว่าเฉินไหนก็รู้สึกกลัวเพราะว่าถ้ารอบหน้าจะโดนของหนักจัดเต็มก็คือว่ารอบหน้าจะงอหนักไม่ได้จริงๆรอบนี้เขาไม่ได้งอหนักนะถือว่าหนักไหมวะ ก็งอหนักนะแต่ผมว่าถามว่าเฉินไหนก็หึงแรงอยู่ไงก็สมควรกันแล้วเท่ากันอะไรเงี้ยคือคนนึงต้องเป็นแบบนี้หึงแรงมาใช่ไหมเดี๋ยวต้องเจองอแรงกลับอะไรแบบนี้แต่ก็ต้องยอมรับว่าอายาเรศก็ไม่โกรธเฉินไหนนะเฉินไหนคือแบบคืองอนโดยที่ไม่มีเหตุคืองอนโดยที่ยังไม่ฟังอะไรเลยแล้วทำลายข้าวของแล้วเป็นเราเคยเจอแบบนี้เหมือนกันคือแฟนหึงแฟนงอนแล้วทำคล้ายๆแบบนี้โกรธเหมือนกันนะก็รู้สึกแบบเฮ้ยต้องขนาดนี้เลยหรอฟังก่อนไหมคุยกันก่อนไหมแต่เขาไม่คุยไม่ฟังไงแล้วทำลายของหรือทำอะไรให้มันแบบของเสียหายก่อนอะไรเงี้ย เคยโกรธมากๆเหมือนกันเพราะว่าโมเดลที่สะสมแตกก็เลยโอ้โหแบบจี๊ดเลยขึ้นเลยแต่คือแบบตอนนั้นก็นั่งคิดว่าเพราะว่าเขาหึงเราเพราะเขารักเราแล้วเพราะว่าเราทำให้เขาโกรธทำให้เขาเข้าใจผิดจริงๆหรือเปล่าเรามีอะไรไม่เคลียร์หรือเปล่าอะไรเงี้ยก็เลยต้องมาคุยกันสุดท้ายก็ได้ขอโทษกันแล้วกันว่าเราก็งอนแทนพอเรางอนแทนเสร็จแล้วง้อก่อนแล้วเรางอนแทนว่าโดนโมเดลเราพังอะไรเงี้ยสุดท้ายก็ได้เงินไปซื้อของใหม่แต่ก็คือมันไม่ให้ซื้อแล้วโมเดลมีชิ้นเดียวมันพังไปแล้วก็ได้ของขวัญอย่างอื่นมาแทนอะไรเงี้ยก็โอเคก็อารวยกันไปเป็นแบบนั้นความรู้สึกคือก็เลยเข้าใจฟีลว่าถ้าเป็นเราก็คงโกรธเนาะที่เสื้อผ้าเราอยู่ดีไปโดนเอาต้นกระบองเพชรมาปั่นรวมกันอย่างเงี้ยก็โกรธแต่คือความรู้สึกคือด้วยคำที่แบบเขาเข้าใจธรรมชาติของเฉินไหนไงว่าเฉินไหนเขาเป็นแบบนี้แหละเขาหึงแรงหึงโหดเพราะฉะนั้นเราก็ต้องไปงอเขาแต่เขาอาจจะคิดว่าไอ้ที่ไข่ไก่เป็นตกเป็นเฉินไหนทำด้วยจริงๆไม่ใช่ไงเพราะเฉินไหนเขาก็ซุ่มซ่ามด้วยส่วนหนึ่งนะครับผมเพราะโดนกับดักของอายาเรศเตะชั้นรองเท้าโดนไข่แตกถ้าสมมติว่าทำแค่เสื้อผ้ายังโอเคเนาะแต่ถ้าสมมติทำแบบตั้งใจทำไข่แตกด้วยอันนี้อาจจะเริ่มโกรธเนาะคือโมโหแรงเกินไปลูก
แต่ก็ต้องยอมรับว่าส่วนไหนเขาก็โมโหถึงแรงจริงนะอารมณ์แบบฉันจะไม่รู้สึกสุดท้ายคือโอ้โหพังทุกอย่างงงมากแต่พอรู้สึกว่ามันคาแรคเตอร์ที่มันแบบมันทุกคนแล้วรู้สึกว่าทนดูจะเหมือนกับเราไหมคือเราจะให้อภัยตัวละครตัวเนี้ยนึกถึงว่าถ้าว่าเป็นแฟนกับคนนี้แล้วเราโกรธมากเลยเขาทำแบบนี้แล้วพอเดินไปเจอเขาอะแล้วเจอเขาแบบว่าเนี่ยเราวิ่งตากฝนมาเลยนะเพราะงอนเพราะหึงก็เลยวิ่งแบบตากฝนมาแล้วก็แบบมานั่งบ่นแล้วเข้ามาในห้องเขาก็ได้ยินเสียงเขาบ่นอยู่ในห้องน้ำอะไรแบบเนี้ยคือเป็นเราก็อ่อนอะเราก็เหมือนใจอ่อนอะเราก็คงหายโกรธเขาแล้วอะรู้สึกคือมันน่ารักเกินไปอะเป็นคาแรคเตอร์ที่แบบมันแบบพูดไงดีมันไม่เหมือนใครตรงนี้แหละที่เขาบอกว่ามันมีเสน่ห์ที่คุยกับพ่อเขาว่าเป็นคาแรคเตอร์ที่มีเสน่ห์ดีพูดอะไรก็ดูตรงไปตรงมาคาดการไม่ได้แต่ก็จริงใจดีอะไรเงี้ยอ่ะถือว่าฉันก็หลงพูดไปทั้งหมดก็คือถ้าเจออายาเรศไปเจอเฉินไหนแบบเนี้ยก็เคลิ้มก็คือก็ยอมเหมือนกันอะไรเงี้ยเห็นแล้วก็ต้องยอมเฉินไหนเขาก็จะมีเสน่ห์บางอย่างที่แบบว่าเขาก็ตกอายาเรศได้อยู่นะแต่ตกอายาเรศได้คนเดียวนะแต่คือตกมาแล้วไงแล้วก็ตกแบบตกบ่วงเลยนะครับผมไปไหนไม่รอดอะไรแบบนี้อ่ะโอเควันนี้ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวค่อยติดตามต่อใน EP หน้าตัวอย่างไม่ค่อยมีนะไม่รู้ EP หน้าจะเล่าเรื่องอะไรแต่คิดว่าเรื่องแม่อาจจะยังไม่มาอาจจะคิดว่าต้องไปไม่แน่ใจว่าเรื่องไปหาพ่อที่น่านหรือเรื่องแม่จะมาก่อนแต่คิดว่าไปหาพ่อที่น่านน่าจะมาก่อนนะครับคิดว่าน่าจะไปที่น่านเพราะเมื่อกี้เขาเกริ่นมาแล้วว่าเราพร้อมจะไปให้พ่อแม่พ่อของเราแนะนำตัวนะทั้ง10 ประกรและเจ้าหน้าแนะนำตัวว่านี่เป็นใครเป็นแฟนเราอะไรเงี้ยพร้อมเปิดตัวเต็มที่คิดว่า EP น่าจะไปเปิดตัวนะที่น่านอะไรเงี้ยเพราะว่าดูหน้าตาของเฉินไหนก็มีความสุขแบบฉายแววว่าฉันจะได้ไปเที่ยวที่จังหวัดน่านอะไรแบบนี้รอติดตาม EP หน้าละกันครับวันนี้ประมาณนี้ขอบคุณทุกคนที่ติดตามกันด้วยนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับติดตามที่4ช่องทาง YouTube Instagram Twitter แล้วก็ Facebook ครับวันนี้พี่แฮมไปก่อนนะครับบ๊ายบาย